หรอใส่วิกเองเหรอ ฉันใส่วิกเพราะฉันนอย เห็นวิกอันนั้นปะมันจะเป็นแค่ผมหย่อมหนึ่งขึ้นมาแล้วมันจะปุ๊บแตะ นั่นแหละฉันใช้เอาเหรอ ปกติก็มีฉีดโบท็อกซ์บ้างล่ะอะไรบ้างล่ะแล้วอันนี้มีโปะน้ำแข็งให้ด้วยไหมคะ ไม่มีค่ะ มีแต่มีสเปรย์เย็น ขอโทษนะเลือดอาบมาก แล้วมันเป็นเซอร์เจอรี่ที่ใหญ่กว่าที่คิด ทุกเส้นที่ขึ้นใกล้ๆตรงเนี้ยขึ้นมาเป็นหงอก อ้าว ป้าเดียเป็นคนทักผมว่า เดียที่ไปปลูกมา มันหายไปไหนหมด มีคำถามอะไรโง่ๆนึง อะไร เอาอีกแล้วถ้าเกิดว่าเราหัวบางแล้วอะเราผมจากที่อื่นมาปลูกได้ปะ ๆ มาสเตอร์ชิฟค่ะ จักรวาลตัวคลอดบุตรไม่หยุดอยู่แค่ตัวแม่ เย้เหนื่อยอะวันนี้ไปงานแต่งงานมาทำงานไปนะวันนี้เขานั่งชิว แม่ลูกออกไปปาร์ตี้มาสภาพก็จะเป็นแบบนี้ ๆไม่ได้ปาร์ตี้ วันนี้เราจะมาพูดคุยถึงเรื่องอีกปัญหาหนึ่ง อ่า ที่แม่หลังคลอดจะต้องเจอ แต่บางคนก็เจอบางคนก็ไม่เจอนะ แต่เราเจอมาหนักมากก็คือเรื่องของผมร่วง เขาบอกว่าพอลูกจำหน้าเราได้ปุ๊บก็คือประมาณแบบ4 เดือน ผมร่วงเลยอ๋อ ร่วง เพราะว่าลูกจำได้แล้วเหรอ ไม่เกี่ยว ไม่เขากะระยะเวลาว่าแบบประมาณ เออ อ๋อไม่เกี่ยวกับ ไม่เกี่ยว แค่เขาแค่พูด เกี่ยว ถึ กับ ง ฮอร์โมนแต่ว่าคนเขาก็จะรู้ว่าอ๋อมันเป็นช่วงเวลานี้ที่ลูกเราจำได้ก็เป็นปัญหาที่ผู้หญิงหลายคนก็น่าจะต้องเจอเพราะว่าฮอร์โมนอ่ะมันเปลี่ยนคือช่วงที่ท้องเอสโตรเจนและฮอร์โมนผู้หญิงมันก็จะเยอะมากทำให้ผมโอ้โหผมสวย ผมหนาผมสรวยอยู่เต็มหัวเลย แต่พอคลอดปุ๊บให้นมปุ๊บลูกจำหน้าได้ปุ๊บร่วงค่ะ ของเดียจำได้เลยตั้งแต่ดีแลนด์นะประมาณนั่นแหละ4 เดือนสระผมไปก็ดึงออกมาเหมือน หลุดออกมา เหมือนไปทำคีโมมาเลยอ่ะคือแบบหลุดแบบอย่างเงี้ยแบบเอาไปให้นกทำรังได้เลยคือมันเยอะมากๆแล้วก็เวลาอยู่ในท่อเนี้ยจับขึ้นมานี่คือแบบ เป็นก้อน โโห เพราะเขาเป็นคนผมเยอะเนี่ยดูดิผมเขาหนา ใช่ผมหนา แต่ แต่ ว่า ว่าผมหนาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะร่วงเฉพาะจุด แล้วก็มันจะเป็นอย่างเงี้ยตรงเขาอย่างงี้ขึ้นอย่างงี้ ที่แบบหายไปเลยแล้วก็ตรงเนี้ย พอมาดูรูปตอนที่เดียส่งมาเฮ้ยมันน่ากลัว มันน่ากลัวมันเยอะมาก มันหายไปแบบ มันมี มันเป็นอย่างนี้เลย มันมีข้างหน้าด้วย มีตรงนี้ ตรง เป็นหย่อม นี้ ห หย่อม นึ่งแล้วก็ตรงเนี้ย แล้วก็ แบ เป็ บ นเขา เป็นเอ็มแบบใหญ่ ใช่ มาก เป็น อะ เอ็มจริงๆ น่ากลัวมากเลยนะ จริง ๆ แล้วก็ เออ จริง ๆ แล้วมันจะร่วงแล้วจะขึ้นมาใหม่ มันจะค่อยๆเทคไทม์ในการขึ้นมาใหม่แต่สำหรับเดียคือขึ้นยังไงมันก็ไม่เหมือนก่อนมีลูก ไม่เต็ม มันไม่เต็มแต่มันก็จะดีกว่าตอนช่วง4 เดือนที่มันร่วงเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเป็นไซบีเรียนฮัสกี้เหรอ เพราะว่าอะไรอ่ะ คือไซบีเรียนฮัสกี้เนอะออกมาคือมันจะเป็นหมาแล้วมันก็จะมีแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยอยู่ตรงหัวมันอ่ะเป็นอย่างเงี้ยจนทุกครั้งที่ไปทำงานเนี่ยเราจะต้องถมที่คำศัพท์นะคะการเมคอัพนะคะทำผมเขาเรียกว่าถมที่คือการ ที่ ถมพื้นที่บนหัวด้วยสีให้มันดูเหมือนว่ามันมีผมเพราะไม่งั้นเราใส่เป็นหนังหัวขาวๆแล้วมันไม่สวยไงอะไรเงี้ยก็ต้องถมที่ทุกครั้งแล้วมันก็เป็นอะไรที่ลำบากมากแล้วก็เราก็ลองมาหลายวิธีมากอย่างตอนช่วงลูกคนที่1คนที่2เนี่ยใช่ป่ะเราก็แบบเฮ้ยทำยังไงดีต้องกินวิตามินเปล่าแล้วก็กินวิตามินอ่ะเรากินตั้งแต่ prenatal วิตามินใช่ไหมก็คือจะเป็นวิตามินที่บำรุงครรภ์ก็คือกินตั้งแต่แบบบำรุงท้องใช่ป่ะแล้วก็หลังจากคลอดลูกก็จะมีวิตามินpostnatal เหมือนกันก็คือกินตั้งแต่ตอนนั้นแต่ว่าในเรื่องของผมโดยเฉพาะเนี่ยมันก็จะมีแบบวิตามินที่เกี่ยวข้องกับการดูแลผม ดิวอะไรพวกนี้ป่ะ ไบโอตินอะไรพวกนี้ป่ะ ไบโอติน ใช่คือผมก็ขึ้นกลับมาอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่ที่ว่ามันขึ้นมาไม่เต็มเหมือนเดิมเราก็เลยเริ่มแบบไปดูว่ามันมีทรีทเมนต์อะไรได้บ้างก็ลองไปเลเซอร์ก็คือแบบมันจะเหมือนจะกระตุ้นให้ผมมันขึ้นมากขึ้นแล้วก็มันจะเป็นเหมือนยาที่บำรุงแล้วเขาก็จะเป็นเข็มฉีดยาที่แบบเขาก็จะ สะกิด อ๋อเฉพาะจุดใช่ป่ะ เฉพาะจุด อยู่ ซึ่งเวิร์กไหมเวิร์กมันก็ขึ้น อืม แล้วก็ขึ้นมากกว่าช่วงแรกแบบมันก็ขึ้นชี้เลยอะไรเงี้ยแต่มันก็ไม่เท่าเดิมอยู่ดี เราก็เลยไปรีเสิร์ชเพิ่มว่ามันก็จะมี PRP ที่อยู่พูดถึง PRP ก็คือขั้นตอนที่เอาเลือดของเราออกไปใช่ไหมแล้วก็ไปปั่นแล้วก็แยกไอ้เม็ดเลือดแดงออกแล้วมันก็จะเป็นไอ้น้ำใสใสๆอะไรเงี้ยแต่ของเดียฉันรอไม่ไหวแล้วเพราะว่าฉันต้องใช้หนังหัวทำงานค่ะ ก็เลยแบบปลูกเลยละกัน แล้วพอปลูกผมเสร็จเนี่ยมันก็บำรุงด้วยการทำ PRP มันจะได้ขึ้นเร็วขึ้น คือต้องกระตุ้น อะไรอย่างนี้ใช่แล้วยูไม่เป็นเลย6 เดือนแล้วนะลูก ร่วงเยอะมากตอนนี้ ทุกครั้งที่สระผมอ่ะก็จะออก ร่ว มาง แต่กำลังคิดว่า
หรือว่าเป็นเพราะเราผมยาวด้วย ทุกคนบอกว่าให้ตัดแต่รู้สึกว่าแบบไม่เคยผมยาวขนาดนี้มาก่อนในชีวิตก็เคยพูดเวอร์อีกละแต่หมายถึงแบบก็อยากจะแบบอยากจะเปลี่ยนลุคนึกออกมาแบบอยากจะไว้ยาวแต่คือมันจะยิ่งร่วงหรือเปล่าคือของแอร์แต่ทำผมมาไม่อยากแหวกเลยแต่แอร์เป็นคนมีขวัญเยอะมากเจ้าชู้มาก หรอเขาบอกมีขวัญเยอะเจ้าชู้ เขาบอก ไม่ปกติแค่2อ่ะก็คือเจ้าชู้แต่นี่มีมากกว่า2หรอ ฉันเกิดมามี5 โอ้โห แต่ตอนเนี้ยรูปเหมือนมันหายขวัญหายอะขวัญขวัญมาดูเห็นใช่ปะคนแอร์จะดูเหมือนหัวล้านตลอดเวลาตรงนี้เห็นปะตรงเนี้ยให้ มันเป็นขวัญ มันคือขวัญ2 ข้าง อันนี้คือเขาทำมาให้แล้วช่างเขาเอาผมมาปิดให้แล้วไง ใช่เขาต้องหวีตลอดเพราะไม่งั้นถ้ารูปผมมันก็จะแบบเหมือนผม โอ้ย เหมือนแหวกตลอดเวลา อ๋อ ใช่มันก็เลยจะเป็นคนดูเหมือนผมหลอมแหลมตลอดเวลา ไม่แต่เดี๋ยวยังไงอ่ะมันก็จะขึ้นกลับมามากกว่าตอนที่มันร่วงเยอะๆคือยังไงมันต้อง หลัง ขึ้นอยู่ จาก แล้ว ฮอร์โมนอะเหรอ อยู่ให้เวลาอีกสักแบบปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยแบบลูกเกือบลูกแบบเกือบ2 ขวบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ ได้ จะ เกือบ2 ขวบฉันก็ท้องอีกรอบนึงแล้วไหมมันโหดมากเลยนะเวลาอาบน้ำทิ้ง แล้วเห็นคนรอบข้างเห็นไหมยังเป็นอย่างนั้น ไม่รู้สึก ผู้ชายไม่น่าจะ ให้เขาดู สังเกต เขาไม่ค่อยสังเกต แต่พี่แพนสังเกตอะล้อเนี่ยทุกวันเลย ไม่เขาทำได้ แต่ เขา ของ ทำได้ เราอะ ของเนี่ยมันอยู่ตรงนี้ไง มันแบบมัน ชัดแค่ของ อ๋อของเนี่ยชัด ก็เห็นในรูปแล้วตกใจมาก คือแอมเป็นคน เออ แอมเป็นคนที่ผมหนามาก อืม แล้วตอนที่ลูกจำหน้าได้อ่ะมันก็ยังไม่ร่วง มันต้องเหมือนมองแอ เออ ร์ครั้ง มันไม่ร่วงแต่ว่ามันจะเป็นเนี่ยมันจะไปเป็นแบบแหว่ง มันจะแหว่งเฉพาะจุดได้ว่าตรงเนี้ย แหว่งเฉ ผู้ พาะ หญิงทุกคน จุด น่าจะเจอตรงนี้ก่อน ไม่รู้ว่าเพราะอะไรนะ เป็นเพ ตร ราะ งเนี้ย เป็นเพราะเขา เกี่ยวกับมัดผม ช่างทำผมเขาบอกว่าบางทีเรามัดแล้วมันตึงเงี้ยมันก็ แล้วทำไมตรงนี้ก็ตึงไปไหมมันไม่หายอะ ไม่รู้อ่ะต้องไปถามช่างแล้วแต่ว่าตอนที่ลูก4-5 เดือนอย่างเงี้ยก็ตัดผมสั้นเลย คือมันยังไม่ทันมีปัญหา แต่ว่ามีความรู้สึกว่า หรือว่าเพราะตัดผมสั้นเลยทำให้ไม่รู้สึกว่าร่วงเยอะ ก็ไม่แน่ แต่ก็นั่นแหละก็เป็นทรงฮิตอ่ะทุกคนต้องตัดผมสั้นต้องตัดผมสั้นแต่เราก็ไม่ได้นะใช้ผมทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดไม่ได้แล้วแอร์คิดว่าแอร์จะทำอะไรกับผมปะไปหรือปล่อยไปก่อน คืออยากปลูกมากๆเพราะว่ารู้สึกว่ามันจบแต่ปลูกไปก็เดี๋ยวก็รู้ไหม ก็จริง ปลูกไปอ่ะถ้าเราฮอร์โมนผลัดอยู่ดี มันก็ผลัดผมอยู่ จบ ดีอะไรอย่างงี้ก็จริง เจ็บ นะ ตัวฟรี ก็อาจจะแบบเอาขั้นเด็กๆก่อนขั้นเบสิกก่อนเอาหยอดวิตามินครึ่ง ใช่ เอา ตอนนี้มีหลายตัวมากเลยอะ ก็จะหยอดแค่จุด เฉพาะจุด คือแสกตรงแสกที่เราชอบแสกตรงข้างหน้าแล้วก็ตรงไอ้ขวัญสองอันเนี้ยค่ะใช่แล้วก็จะแหวกไทยทอยนิดนึงเพราะรู้สึกว่าไทยทอยเริ่มบาง แล้วคือเขาให้ทำอะไรนะหยอดแล้วก็นวด นวดครึ่งหมากลนะโหกลนะ ขอปรึกษานิดนึงแล้วกัน เพราะยังไงอ่ะในอนาคตเราอยากปลูกผมอยู่แล้ว ตอนเธอไปปลูกอ่ะคือมันต้องทำยังไงมันเจ็บมันนะคือมันมีหลายที่นะเดี๋ยวนี้คือที่เขาจะโฆษณาสอนผู้หญิงก็คือปลูกผมแบบยาวใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้อง คืออย่างงี้ โกนผมอะไรสักอย่าง จริงๆแล้ววิธีการปลูกผมมันมี2 วิธีก็คือแบบเหมือนเอาส่วนหนึ่งเซกชันหนึ่งของหนังหัวเรา ที่เขาตัดออกมา ตัด เย็ แล้ว บ ก็ไป ข้างหลัง แปะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือเจาะเอาแต่รากผมแล้วก็ไปปัก ซึ่งของเนี้ยก็คือเป็นเจาะแล้วไปปัก ซึ่งเราก็รู้สึกว่ามันไม่ฮาร์ดคอร์เท่าอันแรก แต่จริงๆแล้วมันก็ฮาร์ดคอร์นะคะเดี๋ยวเล่าให้ฟังต่อคือเดียไปที่โรงพยาบาลวิภาวดีวีแฮร์ ใกล้บ้านเลย ก็ไปปรึกษาหมอเบิร์ตของเดียเนี่ยก็คือไปทำมาเมื่อปีที่แล้วเดือนเมษาปี 2024 วันนี้มาถึงแล้วนะคะก็จะมารักษาปัญหาผมร่วงหลังจากที่มีลูกมา3 คนที่นี่เลยสวัสดีค่ะหมอคนสวยของเรานะคะปัญหาของเดียก็คือว่าตรงเนี้ยหลังจากมีลูกมันหลุดไปเยอะมันก็จะแหว่งอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีเขาอยู่2 ข้างคือฟึบตรงนี้แล้วก็ฟึบตรงนี้ก็เลยจะเติมให้มันเต็ม ซึ่งโจทย์ของน้องลิเดียก็คือขอแบบเติมเต็มโดยที่ไม่ดูหนาเกินไม่ดูโป๊เนาะ ใช่ไม่โป๊เพราะว่าตอนนี้คือเวลาทำผมเวลาแต่งหน้าไปออกงานเนี่ยเดียจะต้องเขาเรียกว่าถมที่ตลอดเวลา ก็คือจะต้องเติมสีให้มันดูแบบตรงนี้มันไม่แหว่งอะไรเงี้ยคือปกติเป็นคนผมหนามากนี่คือผมจริงหมดเลยแล้วก็คือเป็นคนผมหนาแต่ว่าหลังจากมีลูกเนี่ยมันเป็นแบบเฉพาะตรงนี้ที่มันหายไปตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าพอรัดผมขึ้นไปมันก็ดูเหมือนแบบมันเถิกขึ้นมันเป็นเขา2 ข้างเนี่ยวันนี้ก็เลยเดี๋ยวจะมาแก้ตรงนี้เดี๋ยวตื่นเต้นเหมือนกันไม่เคยทำอะไรแบบนี้ อันนี้ก็
เกือบปีนึง นี่ ละ ปีหนึ่งละ อ่ะให้ดูนะว่าแบบมันก็ดีขึ้นอ่ะมัน ก็ดูธรรมชาติ เป็นเต็ม คือมีความคิดมาตลอดว่า เวลาปลูกผมอ่ะมันจะดูเหมือนมิกกี้เมาส์ ยังไง มันนึกออกปะมิกกี้เมาส์ว่าเขาจะ มันจะแบบมันจะเป็นอันนี้ แบ เล บ ย เป็นเชฟเพราะจริงๆลายผมลายผมเราธรรมชาติมันจะแบบ มันจะสเปะสปะมันจะไม่เท่ากันแต่บางคนเขาทำมาแล้วมันแบบ มันเป็นวิธีการที่คุณหมอเขาจะดีไซน์ให้เรา อ่า ว่าเลือกปักตรงเนี้ยกี่อันกี่จุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าปักแล้วแบบเรียงเป็นระเบียบมากมันก็จะกลายเป็นแบบกรอบเหมือนเป็นกรอบเนี้ยมันก็จะดูแบบไม่ธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าคือเดียก็ไปทำมานั่นแหละปีนึงแล้วก็เดียไม่มีวันหยุดใช่ป่ะกับจากการทำงานคือตอนนั้นจำได้ว่าหยุดอยู่แค่แบบเกือบอาทิตย์นึงอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเพราะว่าขั้นตอนในการไปปลูกผมเนี่ยคือปลูกปุ๊บเนี่ยเราจะต้องประมาณวันรุ่งขึ้นหรือวันต่อมาวันที่2 วันอะไรเงี้ยคือต้องไปสระผมมันจะมีสะเก็ดอ่ะเพราะว่าเลือดอะไรเขาก็จะต้องใช้แชมพูแล้วก็ค่อยๆแบบถูสะเก็ดออกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันทั้งน้ำเหลืองทั้งเลือดแล้วมันก็จะเป็นแข็งเหมือนนึกภาพเหมือนแบบหมามีเห็บตั้งแบบว่าในอย่างนั้นน่ะคือมันจะเป็นปุดอยู่อย่างเงี้ย มีปะวะ ไม่แบบ อุ้มมาตั้งนานแล้วนะนี่เกาให้ด้วยถูหน้าด้วยเห็บ ไม่ อ่ะ มีคือคุณหมอก็บอกว่า ขออย่างต่ำเลยอ่ะประมาณ1 อาทิตย์ได้ไหมในเรื่องของแบบการทำทุกสิ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็จำได้ว่านั่นแหละคือไม่มีเวลาพักก็เลยไปทำปุ๊บแล้วก็ภายใน6 วันเดบินมาเก๊าวันที่7ขึ้นคอนเสิร์ตของเดย์เนี่ยจะใช้วิธีเขาเรียกว่าลองแฮร์วิธีการทำก็คือเขาจะเอาผมจากด้านหลังตรงนี้ใช่ป่ะแล้วเขาก็จะเอาเหมือนปากกาเจาะ ปุ๊บเอารากผมมา อยู่ภาพในหัวก็คือดึงตึ๊กแล้วก็ตักสบายใช่ป่ะขอโทษนะเลือดอาบมากแล้วมันเป็นเซอร์เจอรี่ที่ใหญ่กว่าที่คิด แล้วเขา มัน ฉีด คือย า เหมือน ชา พลาสติกเซอร์เจอรี่ เจ็บปะ เจ็บ ยา หา อันนี้คือเรื่องจริงคือมันเจ็บตอนช่วงฉีดยาชา อันนี้ก็คือเดี๋ยวจะทำความสะอาด แล้วก็คุณหมอก็จะดึงกอผมออกมาจากข้างหลังก่อน ดึงให้ครบแล้วเราค่อยย้ายไปเตียงนู้นเพื่อจะปลูกมันเข้าไป ซึ่งเราก็จะโดนฉีดยาตรงนี้ใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ จะโดนฉีดตรงนี้แหละค่ะ ปกติก็มีฉีดโบท็อกซ์บ้างละอะไรบ้างละเขาบอกว่าถ้าอันนั้นรู้สึกไม่เจ็บอันนี้ก็น่าจะโอเคเราก็น่าจะรอดตอนนี้มีโปะน้ำแข็งให้ได้ไหมคะ ไม่มีค่ะ มีสเปรย์เย็นๆพ่นให้ก่อนค่ะ ก็จะเย็นๆเหมือนน้ำแข็งแต่เย็นกว่าค่ะ แต่เย็นกว่า ก็คือเราก็จะไม่ค่อยรู้สึกความเจ็บปวดถูกไหมคะ ใช่ค่ะเราก็จะรู้สึกเย็นแทน โอเค เขาก็จะฉีดยาชาลงตรงที่เขาจะดึงแล้วเขาก็จะต้องฉีดตรงข้างหน้ามาถึงตรงเนี้ยให้เรามันจะเจ็บ ชาทั้งหมด ใช่ มันจะเจ็บตอนช่วงฉีดอันนี้ แต่มันก็ยังมีความรู้สึกอยู่บ้างเล็กตอนที่เขาที่บอกว่าไอ้ปากกานั่นใช่ป่ะเขาก็จะปักปุกแล้วก็คนก็จะถามว่าคุณไปปลูกมากี่กราฟ ใช่ กี่กราฟก็คือกี่ไอกระตุกนั้นอ่ะ1 กราฟคือ1รูซึ่งไอ้รูอันเนี้ยมันจะมีเส้นผมอาจจะ3 เส้น 4 เส้นไม่ใช่แค่มี1นะตอนแรกเราก็เข้าใจว่าแบบ1 เส้นอะไรอย่างเงี้ยแต่คือใน1 รูเนี่ยจะมีประมาณนั่นแหละ3 ถึง 4 เส้นเขาก็จะปุกแล้วก็เข้าใจว่าปุกเอาผมไปแล้วไม่เจาะรูก่อนปุก แล้วค่อยมาดึงไปฮะ แล้วค่อยกลับมาดึงจึก แล้วเขาจำได้ไงอะเขาปลูกตรงไหนไว้อะ เลือดไงเลือดซึมแหละ อ๋อ แล้วก็ของเดียทำไปทั้งหมดคือ 1,200 กราฟซึ่งถือว่า ไม่เยอะเลย ไม่เยอะคือเขาก็บอกว่าถ้าคนที่มีปัญหามากๆก็จะขึ้นไปถึง 3-4-5,000 กราฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ของเดียก็คือเลเวลต่ำที่สุดแล้วคือ 1,200 เพราะว่าแก้เฉพาะจุดก็คือจุดตรงนี้กับตรงนี้ใช่ป่ะคือเดียไม่เห็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะมันอยู่หลังหัวเลยใช่ป่ะแต่ว่าพอออกมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเอาถาดมาให้ดูซึ่งเป็นกอแล้วอันนี้นะคะที่เป็นขาวๆเนี่ยอันนี้คือรากผมของเราที่อันนี้แหละที่เราจะใช้แล้วปักเข้าไปแล้วหวังว่าเขาจะทำให้เส้นผมเหล่านี้ไม่ตายแล้วให้เขาโตหลังจากนั้นเขาก็จะเอากราฟทั้งหมดเนี่ยมาค่อยๆตึกแล้วเขาแบบตรงเนี้ยลายผมคือบางทีเขาไม่ได้ปักอย่างนี้นะบางทีก็ต้อง มันตามผมมันขึ้น ไม่งั้นมันจะเป็นอย่างนี้ มันทิศทางลายผม ใช่ของเดียทำกับหมอเบิร์ดใช่ไหมหมอเบิร์ดเขาก็จะเลือกว่าโอเคตรงนี้ที่อยู่ข้างหน้านี้ผมมันจะต้องมันก็ต้องนี้นะ มันก็เป็นงานอาร์ตนะ ใช่มันเป็นงานศิลปะอย่างหนึงคือด้วยหน้าเรามันชาใช่ป่ะเราก็จะไม่นี่หรอกแต่เราจะรู้สึกว่ามันมีอะไรแข็งๆที่เป็นเข็มอะช้อนชัยเข้าไปอยู่ในหนังหน้าเราแบบเขาใช่เลยเหรอ อย่างเงี้ยใช่ เพราะมันต้องลึกมั้ง เขาก็จะเอาเส้นผมนั้นอะนึกออกไหมว่าเส้นเข็มแล้วร้อยได้อะคือเขาก็จะมีทีมคุณหมอ
ทีมคุณหมอเนี่ยเขาก็จะรับไอ้ตัวเข็มที่ร้อยได้มาแล้ว แต่คือเหมือนร้อยผมมาแล้วเขาก็จะมาปัก แล้วก็จะมีทีมพยาบาล2 คนที่เอากราฟผมเราแต่ละเส้นน่ะมาใส่เข็มร้อยให้แล้วก็ส่งให้คุณหมอคราวนี้คุณหมอเขาก็อย่างตรงคนนี้เขาก็จะฝึดซึ่งเราก็จะรู้สึกหน้าเราฮึอย่างเงี้ยเพราะว่ามันจะต้องใส่เข้าไปใช่จึกพอเราทำทั้งหมดเสร็จปุ๊บก็คือรู้สึกฉันทำอะไรกับชีวิตฉันอยู่แล้วพอลุกขึ้นมาปุ๊บเห็นเลยว่าโอ้โหไอ้หมอน่ะเลือดแบบเยอะมากแล้วก็แบบโอ้ my god นี่เราทำอะไรลงไปอะไรเงี้ยใช่ก็มันก็ใช้เวลานานอยู่พอสมควรทั้งที่แบบของได้แก้เฉพาะจุดแค่ตรงนี้กับตรงนี้อะไรเงี้ยเลือดจะครึ่งวันอะแบบ6 ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยป่ะแล้วก็แบบฉันทำอะไรอยู่เนี่ยฉันบ้าหรือเปล่ามีเวลาแค่6 วันแล้วก็ภายในแบบ2 วันมันก็ยุบแต่มันก็มีช้ำนิดหน่อยไม่เยอะมากแล้วก็ภายในตอนที่ขึ้นก็โอเคละตอนได้ขึ้นเล่นคอนเสิร์ตก็ทำไมยุบก็ไม่ไหวอยู่แล้วกลับมานอนยังไงวันแรกคือหมอเขาก็จะให้ recovery kit กลับมาซึ่งก็จะมียาทั้งหมดก็แบบยาฆ่าเชื้อยาแก้บวมนู่นนี่นั่นกลับมากินแล้วเขาก็จะมีแผ่นฉี่ม้านึกออกปะแผ่นที่เวลาสมมติว่าเอาไว้นอนไอ้แผ่นอย่างเงี้ยเขาก็จะให้เรากลับมาบ้านซึ่งเขาก็บอกว่าก่อนนอนนะเอาวางไว้ที่หมอนก็คือเศร้าน่ากลัวมากวางไว้ที่หมอนเพื่อซับเลือดที่จะไหลออกมาอะไรอย่างเงี้ยเราต้องระวังมากหลังจากที่เขาปักลงไปเพราะว่าเราต้องห้ามแบบไปยุ่งอะไรกับเขาเพราะถ้าสมมติว่ามันหลุดออกมาจบเลยที่ปักไปนะที่ปักไปทั้งหมดนี่คือจบเลยเจ็บตรงนี้หลุดออกไปก็คือตายเส้นผมตายแล้วอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคือต้องระวังมากหลังจากนั้นอีก2 วันเราก็จะมีสะเก็ดแหละเพราะว่าแผลมันแห้งมันก็จะมีเลือดน้ำเหลืองที่อยู่ตามแผลต่างๆของเราเงี้ยแล้วเราก็ต้องไปสระออกเขาก็เรียกว่าไปสระแบบถูสะเก็ดออกอะไรเงี้ยคุณหมอสวัสดีค่ะนี่คุณหมอคนสวยของเราสวัสดีค่ะเป็นยังไงบ้างโอเคค่ะตอนนี้ก็เริ่มแบบเหมือนแบบปวดระบมแผลนิดหน่อยแต่ก็ไม่ได้แบบขนาดนั้นก็นอนเลยเนาะโอเคเลยค่ะแฮปปี้สวยมากเนียนสดกริบใช่รู้สึกมันเนียนมากค่ะสะเก็ดมันแห้งเนี่ยค่ะวันนี้2 วันน่าจะแห้งนะคะก็อย่าเพิ่งไปเกามันก่อนเวลาควรมันจะได้แบบแผลหายสนิทแล้วค่อยลุกโอเคก็คือเป็นช่วงนี้ใช่นี่คือผมที่เราปักเข้าไปแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่รู้ว่าจะต้องเจอก็คือหลังจากที่มันเริ่มหายเริ่มแห้งสะเก็ดไม่มีแล้วเนี่ยคุณจะเริ่มเป็นสิวที่หัวเหรอทำไมอ่ะมันเป็นอาการปกติที่เกิดขึ้นคือเหมือนกับว่ามันเป็นรูขุมขนแล้วด้วยเวลาปักลงไปปุ๊บอ่ะมันไม่เห็นหรอกว่ารากเก่าอยู่ตรงไหนบางทีมันก็ขึ้นแบบซ้อนกันหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละมันก็จะเป็นสิวแล้วมันก็จะเริ่มดีขึ้นใช้เวลานานเท่าไหร่กว่าจะแบบโอเคเข้าที่ตอนนี้เข้าที่แต่ว่ากว่าจะปีนึงที่แบบรู้สึกว่ามันเวิร์กอะไรเงี้ยแล้วอีกสิ่งหนึ่งที่ไม่ได้ expect ก็คือผมอะที่เราปลูกมาใช่ป่ะเหมือนมันจะผัดก่อนมันต้องล่วงก่อนเพื่อที่จะให้แบบรากใหม่อะไรมันเซ็ตเข้าแล้วผมใหม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคือเหมือนแบบมันหลุดไปก่อนเหลือแต่รากไว้ในหนังหัวเราถึงขนาดที่ป้าเดียเป็นคนทักบอกว่าเดียที่ไปปลูกมามันหายไปไหนคือเขาก็เห็นเดียกลับมาบ้านเนี่ยตั้งแต่ตอนทำว่าแบบไปเจ็บตัวมาแล้วเดียมันหายไปไหนหมดมันยังชัดอยู่เลยเขาก็ทักมาเพราะว่าแล้วเราก็นอยเพราะว่าตอนที่ปลูกเสร็จปุ๊บคือเราก็แบบเห็นว่าสภาพมันเปลี่ยนเลยว่าเฮ้ยเรามีผมมันดูแบบมันแน่นแล้วมันก็ค่อยร่วงไปเรื่อยๆแล้วก็เลยไปถามหมอไงว่าแบบคุณหมอปกติมันร่วงได้ไหมหมอก็บอกว่ามันก็มีเป็นบางเคสเหมือนกันที่ไม่ success อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ขึ้นอยู่กับการดูแลของเราด้วยบางทีแบบดูแลไม่ดีทำรากหลุดออกหมดเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นไปได้อย่างเงี้ยเราก็เลยคือหมอเขาก็เลยจะมีทั้งขั้นตอนแบบปลูกเสร็จไป PRP ก็คือไอ้ที่ปั่นเลือดมาฉีดใช่แล้วก็จะมีฉายแสงเขาจะใช้แสงสีแดงred light ที่จะไปช่วยให้มันขึ้นแล้วก็ใช่กระตุ้นแล้วก็ไอ้ที่แบบเข็มฉีดยาที่ปักสกิดก็ทำคือทำทุกอย่างในเรื่องของการทรีทเมนต์เพื่อที่จะให้กราฟที่เราปลูกไปมันแข็งแรงแล้วมันอยู่แล้วมันไม่ตายอะไรอย่างเงี้ย anyway ก็เป็นการดูแลหลังจากทำมีคำถามอะไรโง่ๆนึงอะไรเอาอีกแล้วยิ้มแบบนี้คือแบบถ้าเกิดว่าเราหัวบางแล้วอะ
เราเอาผมจากที่อื่นมาผูกได้ปะ มันก็มีรากเหมือนกันนะ มันก็ไม่รัก ก็ถามตรงๆอ่ะ แต่มันจะเจ็บมากเลยนะในการเจาะแล้วดึง เธอก็ไม่ต้องเอาตรงนี้สิ เอาตรงไหน อื่นไม่ มันก็บางไปปะ แรงเนี่ยหรอ แต่มันจะยาวให้ป่ะมันคงไม่ยาวเหมือนเส้นผมอย่างงี้ไงไม่รู้ว่าไม่เคยถามหมอ อ๋อช่วยบอก เดี๋ยวถ้าอยู่ไป รู้ว่า ยังไม่ถาม ช่วยตอบ คิวได้ไม่ถามไปปรึกษาคน ใส่ เซานะ รู้ ว่า ค ข อน น เมนต์มาได้ไหมคะอยากรู้มากเลย ว่าเอาขนที่อื่นมาปลูกได้ไหม อ๋อ เขาบอกว่าเวลาคนเริ่มผมร่วงเนี่ยสิ่งแรกบริเวณแรกที่จะไปก่อนก็คือตรงนี้อย่างผู้ชายใช่ไหม ไข่ดาว ไข่ดาวข้างบนเนี่ยตรงเนี้ยจะไปก่อน แล้วก็ตรงนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นบริเวณที่จะมาเอาผมไปปลูกเนี่ยก็คือบริเวณที่มันแข็งแรงไม่ร่วง อ๋อ ก็จะเป็น ห้าม ช่วง เอา แบบ ไข่ดาวไป ใช่ห้ามเอาไข่ดาวเขาก็จะมาตรงช่วงประมาณตรงนี้ ข้างล่างตรงนี้ส่วน แข็งแรง ใช่ที่แข็งแรงเขาก็จะเอาช่วงนี้ไปแล้วนั่นแหละเขาก็จะเลือกตรงนั้นคือไม่ใช่ว่า ตรงไหนก็ได้ เอาจาก อะไรก็ได้โอเคก็ตอบคำถามมาแล้วแหละไม่ต้องตอบแล้ว แต่สิ่งที่ไม่ expect อีกอย่างนึงเลยที่ตกใจมากแล้วก็ไม่มีใครอ่านที่ไหนก็คือเหมือนไม่เจอคือไม่เคยได้ยินมาก่อนไอ้ที่เรื่องบอกว่าปลูกแล้วไม่เวิร์กก็อาจจะแบบเคยได้ยินมาบ้าง แต่ไอประเด็นอันเนี้ยที่เกิดขึ้นคือไม่เคยรู้มาก่อนว่าจะเกิดขึ้นลุ้นมากเลย โอ้พูดได้ยังอ่ะ พูดอะไร บอกได้ยังอ่ะพี่เจ๊ ผมที่มันอยู่แล้วอะ เออ ที่เราไม่ได้ปลูกทุกเส้นที่ขึ้นใกล้ๆตรงเนี้ยขึ้นมาเป็นหงอก อ้าว ขึ้นเป็นสีขาว พี่ปู่ คือบริไม่ แป๊บนึงไม่ใช่เส้นที่ปลูก ไม่ใช่ ปะ เส้นที่ปลูกนะ ระหว่าง เส้นปกติอื่น เพราะว่ามัน ที่อยู่ trauma บริเวณนี้มัน ซึ่ง ช็ ก่ อ อก นหน้านี้ไม่เป็นหงอก ไม่เป็นคือมันช็อกอะคิดว่ามัน ใช่ ช็ มัน อก ทรามาเว้ย มันทรมา ใช่ใช่ มันเลยแบบ ใช่ ฉันไม่ผลิตสีแล้วเว้ย เออ ฉันจะต้องใช้พลังงานของฉันไปแบบ recovery ตรงหนังหัวที่มันโดนทำลายไป ฉันเลยไม่ผลิตสีหรือเปล่าเดี๋ยวก็ไม่เข้าใจแต่คือผมทุกเส้นน่ะตรงบริเวณเนี้ยจากสีดำทั้งหมดอะที่มันงอกขึ้นมาใหม่คือประมาณคืบหนึ่งอย่างเงี้ยเป็นงอก เป็น X-Men มันอยู่ๆมันแบบมันเปลี่ยน เป็น storm transformer เลย แล้วพอตรงเนี้ ก็ ย ดำใหม่เหรอ มันเริ่มไม่พอมันเริ่มฮิลมันขึ้นมาดำใหม่เว้ย อ๋อก็คือเป็นขาว เป็นช่วงแรก ขาวอยู่แหวง แบบ ใช่ เป็นแฟร์สไตล์ แล้ววิธีการดูแลรักษาหลังจากนั้นน่ะเพราะว่าเดียก็ต้องไดผมถูกป่ะ อืม แล้วมันก็จะเป็นช่วงแร ใช่ กๆมันไดได้เหรอก ลัวมาก เขาดึงไงเวลาไดอ่ะ คือคนที่ทำผมเราปกติเขาก็จะรู้ว่าโอเค ตรงนี้ฉันไปปลูกมานะ อืม เขาก็จะไม่แบบดึงเขาก็จะนิดเดียว อ๋ออ อะไรอย่างเงี้ยมันก็เราก็จะแบบพะวงไปสักช่วงใหญ่ๆว่าแบบอย่าทำแรงนะ เดี๋ยวที่ฉันไปปลูกมามัน เดี๋ยวรากหลุด อะไร เจ็ อย่ บ งงี้ย มาขนาดนี้ แต่ก็ตอนนี้ก็แข็งแรงดีแล้วก็ อ๋อ ดึงได้ ดึงได้ แล้ว มา ดึงได้ อยากดึง มันก็แข็งแรงดีแล้วมันก็อยู่ เปิดให้ แล้ ดู ว หน่อย อะ ดีขอโชว์หน่อยได้ปะ มันเต็มเลยอะ ใช่ ดู เนี่ ดี ยมัน แบบ ดู ดู เยอะมาก ประเด็นคือดูธรรมชาติดูเหมือนแบบเหมือนผมจริง คือถ้าดูรูปเก่าๆเนี่ยดูออกเลยว่ามันแบบมันไม่มี เนียนมากเลยนะ ใช่สวยแล้วมันไม่ ใช่ โป๊ะมันไม่ ใช่ไม่โป๊ะไม่โป๊ะ ไม่มิกกี้เมาส์ด้วย ใช่กลัวมากว่าจะโป๊ะตอนแรกแล้ว ส ก็ วยเลย คือสำหรับแม่ๆที่กำลังเจออาการนี้อยู่ก็มันเป็นเรื่องปกติ แต่บางคนก็จะเจอเยอะเจอน้อยเนี่ยแล้วแต่คน แต่มัน อย่ง ห้ามให้เขา ะ ไม่หน่อยไม่ได้ไงใช่ป่ะ ใช่เพราะว่ามันล่วงเยอะจริงอ่ะ อ๋อ แต่เดี๋ยวมัน ออ ก็ เยอะจริง ขึ้นใช่ไหม ใช่แต่เดี๋ยวมันขึ้น อาจจะขึ้นไม่เหมือนเดิมไม่เท่าเดิม แต่เดี๋ยวมันขึ้นแน่นอนคือมันใช้เวลามันคือเรื่องของฮอร์โมนอ่ะ สำหรับแม่ๆนะคะที่แบบว่าผมเพิ่งเริ่มร่วงหลังคลอด แต่แบบปีนึงแล้วก็ยังไม่หยุดร่วงเลย อันนี้น่าจะเป็นปัญหาอย่างอื่นและ อืม ก็ควรที่จะไปปรึกษาหมอให้ดูนะว่าอาจจะเป็นแบบต่อมไทรอยด์อะไรมีปัญหาอีกหรือเปล่านะคะ ก็อย่ารอนานเกินไปเด้อ จะบอกว่าช่วงที่เดียผม ไม่ มัน เอา หายไป ไม่ ใจ เอา เขา ไม่ทำแล้ว ฉันใส่วิก หล่อใส่วิกเองเหรอ ฉันใส่วิกเพราะ อ๋อเหรอ ฉันนอย อ๋อเพราะว่าต้องไปร้องเพลงไง แสดหรือว่า ไม่ชีวิตประจำวันเลย เพราะว่าตรงเนี้ยมันแหว่งใช่ป่ะเป็นไซบีเรียนฮัสกี้ แต่มันแหว่ง ใช่ปะ เยอะจริงไง มันแหว่งเยอะมากคือแหว่งเยอะมาก เธอไม่เห็นที่ฉันส่งหาเหรอ เห็นวิกอันนั้นปะมันจะเป็นแค่ผมหย่อมหนึ่งขึ้นมาแล้วมันจะปุ๊บแตะ นั่นแหละ เออ ฉันใช้ เอาเหรอ มันเป็นผมม้า อ๋อผมมาไม่ใช่ มันเป็น อันี้เป็น ผมม้า งาน งานเบบี้ชาวเวอร์มึงอ่ะ เอาเหรอ ผมม้านั่นน่ะ เอาเหรอ ฉันแปะไป ใช่ แล้วชมตลอดบอกว่าเดียสวยมากเลยลุคนี้ดีมากดูเด็กมากเลย แต่ว่าด้วยเรื่องของการปลูกผมอะมันมีทั้งค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง ใช่ แล้วก็เรื่องของความเจ็บที่ทุกคนต้องทนแล้วก็ต้องใช้เวลาในการดูแลรักษาตัวเองบางคนอาจจะไม่อยากทำก็ใช้วิกก็ได้ ก็จอยก็เก๋แบบเดียดูดิที่ผมมา ใช่ คือสมมติว่าแบบ ไม่เดี๋ยวฉันขอเปิดสดให้ดูเธอคุยไปก่อน คือจะบอกว่าเนี่ยสมมติว่าเราไม่ได้ไปปลูกผมใช่ไหม อืม เราก็ใช้วิธีที่มันเด็กๆกว่านั้นก็คือแบบแค่แบบ
สกิดหรือว่าไปเลเซอร์ PRP อะไรเงี้ยคือมันก็ใช้เวลาเพราะฉะนั้นตอนที่ช่วงเรารอเนี่ยคุณก็เอาแป๊กอันเนี้ยไปก่อนก็ได้เดี๋ยวมันก็ขึ้น ดูนี่ดูนี่เดี๋ยวดูนะนี่ไง อ๋อข้างหน้า ที่คาดผมเว้ยเห็นปะมันลดอยู่ เท เล คนิ ย คก็คือต้องทำสีให้เหมือนกับสีผมเรา แต่อันนั้นดูเนียนมากเลย ใช่อะ ดูเนียน ต่ มา อก เลยปลูกผมมาผลลัพธ์มันขึ้นอยู่กับบุคคล บางคนก็แบบว่าไปเยอะแล้ว บางคนที่บอกไงบางคนเลว ผมเลย พอเป็นคนไม่ดีเนี่ยปลูกผมปุ๊บบ าปกรรมมันไม่ส่งเสริมให้ผมมันขึ้ แต่ น ถ้าคุณเป็นคนดี คุณทำบุญมาเยอะปลูกผมปุ๊บผมจะขึ้น ไม่เกี่ยวบางมึง ไปปลูกผมแล้วก็ขอขวดน้ำด้วย ไม่ไปถามหมอ เดี๋ยวสาระมันเยอะไปเดี๋ยวสาระเยอะไปนิดนึง ไปถามคุณหมอ อ้าว คุณหมอเขาก็จะเช็คหนังศีรษะเขาก็จะเช็คหนังศีรษะเราใช่ไหมว่าตรงนี้แข็งแรงหรือเปล่าแข็งแรงเพียงพอไหมทำได้ไหมอะไรแบบเนี้ยจริงๆแล้วปัญหาผมร่วงอะนะคะไม่ได้เจอแค่คุณแม่หลังคลอดคือบางคนมีเรื่องของฮอร์โมนบางคนมีกรรมพันธุ์บางคนใช้ยารักษาอาการอะไรบางอย่างอยู่ก็อาจจะมีผมร่วงได้บ้าง เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปถามคุณหมอมันเป็นปัจจัยที่บางทีเราควบคุมไม่ได้ แต่ว่ามันก็สามารถไปปรึกษาคุณหมอได้ เฉพาะบุคคล ใช่แล้ว ก็ลองไปหาคุณหมอดูค่ะ วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ เจอกัน EP หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องลิเดียสรันรัตน์ดีนด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะกับรายการ Mothership ยันแน่นะคะ วันพฤหัสตอน 1 ทุ่มตรงค่ะ